กับการทำ SEO บน WordPress สำหรับมือใหม่ขั้นตอนที่ 1 ตรวจสอบการตั้งค่าให้ Search Engine เห็นข้อมูลของเว็บคุณการปิดคำสั่งไม่ให้ Search Engine เข้ามาเก็บข้อมูลในเว็บนิยมทำในช่วงแรกของการสร้างเว็บหรือการปรับปรุงเว็บแต่หลังจากคุณสร้างเว็บเรียบร้อยแล้วคุณควรเปิดตัวเลือกนี้ให้ Search Engine เข้ามาเก็บข้อมูลในเว็บของคุณเพื่อทำดัชนีในการค้นหาโดดไปที่ Setting Reading เลื่อนลงมาข้างล่างจากนั้นเลือกที่หัวข้อ Search Engine Visibility ให้เอาเครื่องหมายถูกออกจากนั้นกด Save Change เพื่อทำการปิดคำสั่ง Search Engine Visibility ครับขั้นตอนที่ 2 การเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ Permalinkการเริ่มต้นของ WordPress ในตอนที่เราติดตั้งครั้งแรกระบบจะใช้โครงสร้างของ URL ที่ค่อนข้างเข้าใจยากการเข้ามาเก็บข้อมูลของบอทจึงทำได้ยากบอทของเครื่องมือค้นหาไม่สามารถแยกแยะว่า P เท่ากับ1 2 3คืออะไรตามตัวอย่างด้านบนสำหรับการทำ SEO นั้นคุณควรใช้โครงสร้าง URL ที่ประกอบด้วยคำหลักที่เป็นคำอธิบายหน้าเว็บของคุณเช่นหน้า About Us หน้า Home เป็นต้นดังตัวอย่างด้านล่างการปรับแต่ง Permalink สามารถทำได้โดยไปที่หัวข้อ Setting Permalink ใน Common Setting ของ Permalink ค่า Default จะเป็น Plan เมื่อคุณติดตั้งครั้งแรกให้คุณเลือกในหัวข้อ Post Name จากนั้นกด Save Change เพื่อทำการบันทึกค่าที่ตั้งไว้ Permalink คือลิงก์ถาวรในระบบของ WordPress การเปลี่ยน Permalink เป็นแบบ Post Name นั้นทำให้ลิงก์ดูเป็นมิตรและเข้าใจง่ายกับผู้ใช้งานและบอทของ Search Engine มากกว่าแบบเดิมขั้นตอนที่ 3 การติดตั้งปลั๊กอิน SEO ที่ดีให้กับ WordPress ข้อดีอย่างหนึ่งของ WordPress คือการติดตั้งปลั๊กอินที่ช่วยเพิ่มฟังก์ชันการทำงานให้กับเว็บของคุณตัว WordPress มีปลั๊กอินที่เกี่ยวข้องกับการทำ SEO อยู่หลายตัวโดยปลั๊กอินประเภทนี้ใช้สำหรับการปรับปรุงการจัดอันดับโดยรวมของเว็บคุณบน Search Engine การเลือกปลั๊กอินสำหรับจัดการ SEO บน WordPress นั้นควรพิจารณาเรื่องคุณสมบัติในการใช้งานเป็นหลักการเปลี่ยนปลั๊กอินกลางคันไม่ใช่เรื่องที่ดีและควรทำคุณสมบัติที่ปลั๊กอิน SEO ที่ดีควรจะมีข้อแรกปลั๊กอินที่ดีจะต้องช่วยคุณเพิ่มคำอธิบายหรือ description meta และชื่อเรื่องหรือ title ลงบนโพสต์หรือหน้าเว็บของคุณได้อย่างง่ายดายและไม่ยุ่งยากข้อ 2 จะต้องมีการจัดทำแผนผังเว็บไซต์หรือไซต์แมปการจัดทำแผนผังเว็บไซต์หรือไซต์แมปมีความสำคัญต่อการทำ SEO เป็นอย่างมากโดยส่วนใหญ่แล้วการทำแผนผังหรือรายการที่เป็นลิงก์ทั้งหมดในเว็บคุณจะถูกจัดทำเป็นดัชนีในการค้นหาสามารถอัปโหลดผ่านเครื่องมือการดูแลเว็บของทาง Google ได้เพื่อให้ Google รวบรวมข้อมูลและจัดทำดัชนีให้กับเว็บคุณต่อไปข้อ 3 ควรมีส่วนเพิ่ม Schema Markup สำหรับโพสต์และเพจของคุณบนปลั๊กอินที่ดีควรจะมีส่วนสำหรับเพิ่ม Schema Markup ไว้สำหรับโพสต์และเพจของคุณ Schema Markup คือโค้ดหรือชุดคำสั่งทางคอมพิวเตอร์มีลักษณะเป็นชุดคำสั่งเล็กๆหลายๆชุดรวมกันมีหน้าที่สำหรับช่วยให้ Search Engine เข้าใจเว็บของคุณมากยิ่งขึ้นเราควรใช้ปลั๊กอิน SEO เพียงตัวเดียวไม่ควรใช้หลายตัวพร้อมกันการติดตั้งปลั๊กอินพร้อมกันหลายตัวไม่ช่วยในการปรับปรุง SEO ของคุณให้ดีขึ้นเร็วขึ้นหรือมากขึ้นแต่อาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการทำ SEO ได้
ปลั๊กอิน SEO สำหรับ WordPress ที่เป็นที่นิยมในตลาด อาทิ Google Search Console Monster Insight All-in-one SEO Yoast SEO The SEO Framework และ WP Rocket ขั้นตอนที่ 4 การเลือกธีม WordPress ที่เหมาะกับ SEO การเลือกใช้งานธีมของ WordPress มีส่วนสำคัญในการทำ SEO ไม่ต่างจากหัวข้ออื่นๆที่กล่าวไปแล้ว คุณควรใส่ใจในการเลือกธีมสำหรับ WordPress ให้เหมาะสม โดยมีหลักในการเลือกดังนี้ ข้อแรก การเลือกใช้ธีมจากแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือเสมอ ธีมที่เราดาวน์โหลดจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ เช่นธีมฟรีที่แจกในเว็บต่างๆ ค่อนข้างมีความเสี่ยง โดยธีมเหล่านี้จะมีลิงก์แปลกๆที่มีการเข้ารหัสต่อท้ายไปยัง URL ประเภทเว็บการพนัน เว็บหลอกลวงหรือบิตคอยน์ซึ่งมันส่งผลต่อการทำ SEO ของคุณ แนะนำว่าควรเลือกธีมที่มาจากผู้ให้บริการที่น่าเชื่อถือได้ อาทิ wordpress.org หรือว่า Team Forest เป็นต้น ข้อ 2 ควรเลือกใช้งานธีมที่มีโครงสร้างการจัดวางรูปแบบที่ดี โครงสร้างการจัดวางรูปแบบที่ดีมีอะไรบ้าง ข้อแรก การแท็กหัวเรื่อง หัวเรื่องควรมีการจัดลำดับความสำคัญของหัวเรื่อง บางธีมใช้แท็กหัวเรื่องไม่เหมาะสม ข้อ 2 คือการวางตำแหน่งเนื้อหาที่ดี บางธีมมีการวางตำแหน่งเนื้อหาที่ไม่ดี เช่น ข้อความโพสต์หลักของคุณจะต้องอยู่ก่อน ข้อความที่มาจากแถบด้านข้าง ข้อ 3 คือการเข้ารหัสที่ดี จะช่วยทำให้บอทของ Google เนี่ยไม่มีปัญหาในการรวบรวมข้อมูลที่ถูกต้องของเว็บของคุณ ขั้นตอนที่ 5 การเพิ่ม Analytics Tracking SEO ให้กับ WordPress การติดตั้งปลั๊กอินประเภท Analytics Tracking SEO นั้นช่วยให้คุณสามารถติดตามจำนวนคนที่เข้ามาชมเว็บหรือสามารถตรวจสอบการใช้งานของผู้เข้าชมเว็บโดยข้อมูลเหล่านี้ทำให้คุณสามารถที่จะวิเคราะห์เว็บของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพธีมแบบพรีเมียมหรือว่าธีมเสียเงินโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีตัวเลือกประเภท Analytics Tracking SEO ติดตั้งมาให้อยู่แล้วเราสามารถวางโค้ดต่างๆในส่วนหัวหรือส่วนท้ายของเว็บได้โดยอัตโนมัติแต่ถ้าธีมที่คุณใช้ไม่มีฟังก์ชันแบบนี้ผมแนะนำ2ตัวเลือกให้คุณดังนี้ข้อ 1 คือเปิดไฟล์ header.php หรือ footer.php แล้วใส่โค้ดด้วยตัวเองซึ่งต้องบอกก่อนว่าวิธีนี้มีความเสี่ยงแล้วก็ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่คุณควรจะต้องมีความชำนาญในการปรับแก้โค้ดในระดับหนึ่งข้อ 2 คือการหาปลั๊กอินเฉพาะทางที่ใช้งานง่ายมาติดตั้งแทนแนะนำปลั๊กอินเฉพาะทางสำหรับ Analytics Tracking SEO โดยตัวแรกคือ Google Sitekit ซึ่งเป็นปลั๊กอินอย่างเป็นทางการของตัว Google พัฒนาโดย Google เองมันช่วยให้คุณสามารถที่จะรวบรวมข้อมูลและก็วิเคราะห์เว็บทั้งหมดของคุณได้จากหน้าแดชบอร์ดบน WordPress ของคุณข้อดีของมันก็คือ 1 คือฟรีเลยไม่มีค่าใช้จ่าย 2 คือทำให้การเชื่อมต่อระหว่าง Google Analytics เป็นเรื่องง่ายเพราะเป็นปลั๊กอินที่พัฒนาโดยทาง Google เองตัวที่ 2 คือปลั๊กอินที่ชื่อว่า Monster Insight ปลั๊กอินตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติหลายอย่างแล้วก็มีคุณสมบัติที่เหมือนกันกับ Google Sitekit และก็สามารถแสดง Google Analytics แบบเต็มหน้าแดชบอร์ดได้แบบ Google Sitekit ด้วยในตัว Pro Version มีคุณสมบัติเพิ่มเติมอาทิติดตาม Tracking Event สำหรับการทำ E-commerce ได้เป็นต้นขั้นตอนที่ 6 การเพิ่ม Social Bookmarking ในปัจจุบันโซเชียลมีเดียมีความสำคัญในการทำการตลาดเป็นอย่างมากแม้ว่ามันจะไม่ได้ช่วยเพิ่มอันดับของคุณบน Search Engine ได้โดยตรงก็ตามแต่มันจะช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าชมและการเพิ่มผู้ติดตามบนเว็บของคุณปลั๊กอินที่ผมแนะนำสำหรับการทำ Social Bookmarking คือปลั๊กอินที่ชื่อว่า Candy Social Widget
หลักการทำงานของ Plugin Candy Social Widget คือการแสดงโปรไฟล์โซเชียลมีเดียของคุณบนเว็บขั้นตอนที่ 7 การเขียนและการเพิ่มเนื้อหาคอนเทนต์ภายในเว็บการเขียนและการเพิ่มเนื้อหาคอนเทนต์เป็นปัจจัยหลักในการทำ SEO หลังจากที่คุณตั้งค่าพื้นฐานตามขั้นตอนที่ผมแนะนำไปแล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำและมันสำคัญมากคือการเขียนเนื้อหาในเว็บไม่ว่าจะเป็นการเขียนเนื้อหาในหน้าหรือว่าเป็นบทความในเนื้อหาของคุณเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยที่สำคัญในการเพิ่มการเข้าชมทำให้เกิดการแชร์บนเว็บไซต์ของคุณเว็บของคุณจะต้องมีเนื้อหาที่ให้ประโยชน์และมีคุณค่าแก่ผู้อ่านแล้วมันยังช่วยสร้างรายได้ให้คุณในวันที่เว็บของคุณเป็นที่นิยมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ